สวัสดีครับวันนี้Aussie Climbing Channel จะพาไปที่น้ำผาปลาใหญ่ที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับไปเจอกับหน้าผาที่มีเอกลักษณ์มีความสวยงามแบบหาที่อื่นไม่ได้เลยครับเพราะหน้าผานี้มีหินย้อยที่เป็นแนวยาวเส้นนี้ครับแปลกตาและสวยงามมากเลยใช่ไหมครับท่าที่ใช้ปีนก็จะไม่ธรรมดาเหมือนกันครับมาครับเรามาทำความรู้จักกับรูนนี้กันครับรูนนี้มีชื่อว่า Sweet Lip เกรด 6C บวกสูง20 เมตรใช้7ควิกดอไม่รวมแองเกอร์ครับจุดสตาร์ทนี้ไม่ง่ายนะครับจะมีฟุตโฮอยู่ตัวเดียวกับมือขวาดีๆตัวหนึ่งผมใช้มันดึงตัวขึ้นไปจับขอบด้านบนด้วยมือซ้ายครับประกบมือเพื่อคลิปและใช้มือขวาดึงตัวขึ้นไปจับขอบทางด้านซ้ายเท้าขวาผมจะสเมียส่วนเท้าซ้ายจะมีพ็อกเก็ตประกบมือแล้วยกเท้าขวาขึ้นมาวางบนขอบแรกก็รอดแล้วครับเพราะตัวนี้จับดีมากครับตรงนี้ผมคลิปแล้วออกขวาครับตัวนี้จะจับดีมากครับแต่ตัวนี้จะจับไม่ดีมากแต่ไม่ได้แย่ครับตอนแรกผมจะเป็น Open Grip แต่ตอนผมจะดึงผมจะเปลี่ยนเป็น Full Grip เพื่อความชัวร์ครับสำหรับคนที่อยากจะให้ผมพูดถึง Open Grip และ Clean Grip สามารถถามผมมาทางช่องคอมเมนต์นะครับหรือเซิร์ชหาเองก็ได้ครับช่วงนี้ผมจะเริ่มใช้หินย้อยที่เป็นจุดเด่นของรูทนี้แล้วครับหินย้อยเส้นนี้จะไม่มีที่ให้กดเท้าลงนะครับเพราะมันจะเรียบมันและลื่นมากครับแต่จะสามารถใช้เท้ายันได้นะครับส่วนขอบมันจะสามารถจับเป็นพิมพ์หรือจับเป็นเลย์แบ็กก็ได้ครับส่วนทางขวาจะเป็นหิ้งเล็กๆเรื่อยๆมีตัวจับเป็นคลิมและสโลปที่จับได้ไม่ดีมากครับช่วงนี้แหละครับที่ทำให้รูนนี้แปลกมีเอกลักษณ์มีทางเลือกเยอะต้องใช้จินตนาการในการเลือกมูฟทำให้รูนนี้สนุกมากๆครับโอเคครับถึงช่วงทูฟ้านี้ออกขวาหน่อยชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วครับตัวจับดีๆก็จะมีเยอะขึ้นอยู่บริเวณทูฟ้าใหญ่ๆนี่ครับที่มือซ้ายผมจับอยู่เป็นแคร็กเล็กๆจับคล้ายๆคลิ้นแต่จับดีมากครับส่วนทางขวาที่ผมครอสไปหาจะเป็นแคร็กค่อนข้างใหญ่ยาวๆด้านในเป็นจักเยอะเลยครับจุดนี้จะคลิปดีมากเลยครับไล่แคร็กต่อไปเรื่อยๆก็จะขึ้นมาถึงจักยาวๆนี้ครับแล้วก็จบแล้วนะครับกับกล้องมุมบนถ่ายโดยพี่จอยขอบคุณพี่จอยมากๆนะครับไม่มีภาพจากมุมบนแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะจากนี้ไปตัวจับก็จะดีขึ้นและมีเยอะขึ้นแล้วครับตรงนี้คลิปเสร็จถ้าออกขวาจะเป็นจุดพักที่ดีมากๆครับข้างบนก้อนทูฟ้านี่ครับแต่ข้อเสียของจุดพักนี้คือทางที่จะต้องกลับมาปีนต่อมันจะหนักนิดหน่อยครับผมเลยคิดว่าถ้าไหวก็ปีนต่อเลยดีกว่าครับโอเคไปกันนะครับจากนี้ไปก็จะปีนง่ายแล้วครับด้านบนนี้ผมจะให้เกรดประมาณ 6A ครับมูฟจะสบายขึ้นเยอะใช้สเต็มมิ่งก็ได้ครับผมเลยจะขอสรุปนะครับรูทนี้เป็นรูทที่ไม่ธรรมดามีมูฟเมนต์หรือการขยับตัวที่ไม่เหมือนใครน่าสนใจมากๆครับรูทนี้จะไม่ใช้การจิกเท้าเป็นหลักแต่จะเป็นการสลับระหว่างการยันหินย้อยด้วยขาซ้ายและการจัดเท้าที่หลากหลายด้วยขาขวาผมว่ามันเป็นรูทสอนเทคนิคที่ดีมากๆครับรูทสไตล์นี้สวยๆแบบนี้อาจจะมีที่น้ำผาป่าใหญ่ที่เดียวในโลกก็ได้นะครับใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงเองด้วยครับต้องมาลองปีนกันให้ได้นะครับก็จบแล้วนะครับกับสวิตลิฟ
จะสังเกตว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่ความหมายของศัพท์นะครับ ผมอยากจะให้คนที่อยากรู้เพิ่มเติมเอาไปค้นคว้าศึกษากันต่อครับ ผมคิดว่าดีกว่าครับเพราะผมไม่สามารถใส่ความหมายได้ละเอียดพอครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมอธิบายศัพท์คำไหนเขียนลงมาในช่องคอมเมนต์ก็ได้ครับแล้วผมจะเขียนตอบให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการมากๆเลยครับและทุกๆท่านเลยด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ